ดีค่ะดิฉันนางสาวอาทิตยาบุญศรีประเสริฐนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าจับมือถือแขนในปัจจุบันไม่ว่าท่านจะอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดท่านจะเห็นหนุ่มสาวหรือแม้แต่นักเรียนหญิงนักเรียนชายเดินจับมือถือแขนกันอย่างเปิดเผยซึ่งต่างกับในสมัยโบราณหรือในสมัย 40-50 ปีที่ผ่านมาซึ่งในสมัยก่อนโน้นถ้าหนุ่มสาวคนใดเดินจับมือถือแขนกันในที่สาธารณะหนุ่มสาวคู่นั้นจะถูกตำหนิไปในทางเสียหายด้วยเหตุนี้ในสมัยก่อนจึงไม่มีใครกล้าประพฤติเช่นนั้นต่อหน้าทารกำนันหรือเมื่อจะถือโอกาสจับมือถือแขนกันบ้างก็ต้องแน่ใจว่าอยู่ในที่รับตาคนจริงๆเท่านั้นในภาษาไทยนอกจากคำว่าจับมือถือแขนแล้วยังมีคำว่าเกี่ยวก้อยอีกคำหนึ่งซึ่งแสดงถึงความสนิทสนมของหญิงกับชายอย่างเช่นพูดว่าเดินเกี่ยวก้อยกันมาคือนิ้วก้อยของหญิงกับนิ้วก้อยของชายเกี่ยวกันถ้าเป็นอาการของภรรยากับสามีก็ดูงามแต่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันก็ถือว่าเป็นการไม่ถูกต้องเพราะการเกี่ยวก้อยเป็นประเพณีบ่าวสาวที่บางถิ่นปฏิบัติกันอยู่คือเจ้าสาวออกไปรับเจ้าบ่าวแล้วเดินเกี่ยวก้อยกันมาชาวเบงคาลีในวันแต่งงานเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวต้องเอานิ้วก้อยเกี่ยวกันและที่เรายกนิ้วก้อยให้กันแสดงว่าดีกันนั้นจะเนื่องมาจากนี้หรือเปล่าไม่ทราบได้อย่างไรก็ตามการจับมือถือแขนของหญิงกับชายในสมัยโบราณไม่นิยมประพฤติยิ่งคนที่ไม่รู้จักมักคุ้นหรือไม่รักใคร่ชอบพอกันมาก่อนด้วยแล้วตามประเพณีไทยถือว่าเป็นการผิดจารีตประเพณีผิดกฎหมายพลังแห่งบทกวีเพราะไร้แสงแรงไฟให้ถ่ายภาพจึงใช้วาบวาวแสงแห่งอักษรเพราะไร้เงาให้เห็นความเย็นร้อนจึงต้องย้อนเงาอดีตชีวิตกวีเพราะไร้สีสดใสจะให้เลือกไร้แปลงเปลือกกระดังงาจะทาสีจึงใช้สีใสสดเสาวรจนีใช้วลีแห่งอารมณ์พรมระบายเพราะไร้เสียงเพลงร้องทำนองส่งและไร้วงสังคีตดีดสีสายจึงใช้เสียงแห่งภาษามาบรรยายให้พริ้งพรายสูงต่ำเป็นทำนองเพราะไร้กายร่ายรำให้เริงร่าไร้ปูนปั้นประติมาสง่าพยองจึงใช้คำรำร่ายให้รังรองปั้นวรรคทองให้ประทับชั่วกับการบทกวีไม่มีภาพให้จับต้องแต่จับจองจับใจจับนัยสารคือพลังแห่งชีวิตจิตวิญญาณโลกร้าวรานถ้าไร้รสบทกวีขอบคุณค่ะ